สวัสดีทุกท่านนะผมวันนี้จะมาสอนวาดสารเหตุกันนะผมใช้เนี่ยประมาณ55ใช่มันจะเล็กไปตกไม่ครั้งแรกนะครับผมนะอันนี้ครั้งแรกนะครับผมสำหรับใครที่ยังว่าไม่เป็นนะให้ทุกคนนั้นทำสอบเข้าไปกันจะรู้ว่าหัวมันเป็นยังไงหนูก็ใครได้ว่าในแอปนะแต่ถ้าเกิดใครวาดในโทรศัพท์ก็ใครวาดในกระดาษก็เอาดึงลบมาลบนะผมนี่อย่างลบนะผมโอเคจากนั้นเริ่มการไว้อะไรวะเนี่ยใหม่ครับผมวาดสามเหลี่ยมพี่ไม่ใช่สามเหลี่ยมใช่จากนั้นผมอาจจะวาดเสียงเงาอะไรก็ได้อย่างนี้ประมาณนี้ครับผมไปวาดปลาหนุ่มหลายแบบนะปะมีหลายแบบมากผมจะเอาทั้งหมดแบบแรกผมให้เราทำอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่างนี้นะครับผมแล้วแต่คุณเอาฟันเท่าไหร่ครับผมแล้วแค่3 อันพอนะผม3 4ใช่แล้วก็เอาใส่วาดสี่เหลี่ยมถ้าอยากลงเท็กเจอร์มากก็ลงฟันข้างในนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วจากนั้นก็อีกขั้นหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะครับผมนะเราเลยคือคลิปสอนวาดของแท้นี่ครับผมนี่คือวิธีถ้าผมชอบทำนะส่วนวิธี2ก็วิธีนี้ผมเป็นวิธีที่เอาปากมาออกมาหนึ่งได้เราก็เอานี่ออกมาหลอกมันมาอย่างนี้นะครับผมใครชอบวิธีแบบนั้นก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะถ้าใครที่อยากลงทุนก็อาจจะเติมน้ำลายให้มันก็ได้น้ำลายแล้วผมที่ใครไม่ได้สนใจที่ก็คืออันนี้นะผมก็คือยังวาดไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยวาดหนูไปวาดหัวไหล่นะผมเพราะฉะนั้นเราก็วาดอะไรแล้วเรียกว่าอะไรช่วงตัวนะผมแล้วก็วาดว่าไอ้กระดูกที่โค้งมั้งแล้วก็วาดนี้หนูแล้วมันมีหลายวิธีทำให้แบบมันดูสวยหนูก็ที่แรกผมใช้ก็เป็นแบบนี้หนูแต่มันจะดูหอมเกินไปหนูแล้วก็อีกวิธีนึงครับผมวิธีนี้ก็สวยชิ้นย่อยนะผมใช้วิธีนี้นะผมแล้วแต่เขาจะเอากี่หลุม พูดแปลกๆเนาะกี่หลุมพูดดูแปลกๆนะกี่หลุมโอเคนั่นก็ใช้หลุมถ้าเกิดมันเป็นหนีเนี่ยก็นะครับให้อันนี้เลยนะครับผมโอเคแขนแขนแล้วก็อย่างนี้ผมนะแล้วก็รายละเอียดผมอย่างนี้ผมเรียกอะไรไม่รู้กระดูกข้อต่อแขนนั่งแล้วก็ทำการนี้นะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะครับผมวาดมือกับมือคนผมแต่ใครชำนาญเรื่องการวาดมือคนก็ทำอย่างสวยๆของผมไม่ค่อยชำนาญในการวาดมือคนเท่าไหร่ผมว่าวาดค่อยสวยแล้ววาดเป็นประกอบด้วยแต่ก็ยังถือความวาดได้นะครับผมนะนี่เลยจะแบบตั้งใจนิดนึงจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสุดดีข้างเลยนะผมก็แล้วแต่จะถือผมอาจจะถือตู้ไฟนายควายหรือตัวอะไรผมเกือบเผลอหลุดปากว่าผมส่วนในเกิดกับพวกผมก็นี่นะโอเคเอาขาลงนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าบุญพี่ไม่พอผู้ใหม่โอเคถึงอันนี้ถือว่าใครอยากวาดแบบไม่ต้องมีขาผมแต่ว่าเพราะว่าอันนั้นโอเคหนูอันนี้ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมมาเริ่มวาดกันเลยก็ใช้สเต็ปเดิมนะผมอาจจะมีคนอันนี้ก็ได้นะครับผมเลย
เป็นของส่วนขานะผมพื้นที่ไม่พออีกแล้วนะโอเคสำหรับการพื้นที่ไม่พอก็ว่าจะทำแบบให้มันแบบประหยัดกับพื้นที่นะครับผมนะแต่ไม่ใช่ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่พื้นที่ไม่พอก็ผมก็เป็นบ่อยนะครับผมนะในตอนใครที่วาดฝันแล้วมันเป็นยังไงแบบเลยไปก็ลบนะผมลบไม่เลยถ้าเกิดใครแบบอันนี้มันเลยก็ลบเลยนะครับผมโอเคขนมอันนี้ผมก็จะวาดเป็นท่ากำมือผมหรือวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชินนะผมคือพูดตรงไม่ค่อยได้วาดท่ากำมือแหละแล้วก็วาดขนก็เป็นมีข้อดีหนึ่งถ้าเกิดใครแค้นคนนั้นเล่นเกมคนนั้นก็วาดลงไปครับอันนี้ล้อเล่นนะครับล้อเล่นอย่าไปใช้นะเว้ยก็จะประมาณนี้นะครับผมก็นะวาดขามันตู้มันจะได้แบบสมประกอบซะหน่อยจะลงไหนวะก็ประมาณนี้นะครับผมนะพื้นหลังก็ใครจะวาดพื้นหลังก็แล้วแต่หนุ่มต้องศึกษาจริงนี่ขันแต่ก็แน่นอนหนุ่มทำอะไรก็ได้แหละเด็กเล็กกันโอเคจะประมาณ1,000กว่านี้ก็หนุ่มก็วัดกันหนึ่งนี่ก็ประมาณหนุ่มสารคดีที่ว่าจะไม่เป็นหนุ่มแต่ว่าอาจจะมีซึ่งง่ายกว่าหนุ่มโอเคลงสีไหมถ้าเกิดลงสีใครแบบมีเวลาว่างก็ลงสีแต่ว่าเวลาผมใกล้หมดแล้วนะครับผมนะอันนี้แบบถ้าเกิดใครว่าตามไม่เป็นก็
ก็อีกอันนั้นแล้วกันอีกอันนี้ก็วาดง่ายมากนิดหน่อยโอเคผมสำหรับอันนี้ก็วาดง่ายๆนะผมนะเล็กๆกันใหม่สิมันต้องง่ายกว่านี้โอ้มันก็โอเคมันก็นี่ใครเป็นมือหมากก็จะวาดไม่ชินแน่ผมแต่ทำไปเรื่อยๆก็ชินเองแล้วครับผมเหมือนกับตอนแรกผมวาดมาครั้งแรกหน้าตาเหมือนเต่าบินได้นะครับผมก็มันนี่ก็เป็นอีกวิธีที่มันที่แบบทำก็คือการวาดฟันที่สวยงามผมสำหรับผมนะใส่ลิ้นไม่ต้องแล้วแต่คนจะใส่ลิ้นหรือไม่ใส่นะผมแต่เส้นนึงก็จะต้องลบนิดนึงนะแต่บางคนที่เราจะใส่ลิ้นก่อนแล้วค่อยเติมฟันแบบนั้นผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับใครที่อยากวาดท่าเดินนะผมถ้าเกินในที่ง่ายกว่านี้ก็วาดได้ใครแบบอยากวาดสวยๆเดิมแต่ว่าอยากวาดหรือวาดไม่เก่งผมก็อาจจะได้รับความรู้จากคลิปนี้บ้างนะครับผมนะในการวาดเซนเทสผมไม่ก็บางคนอาจจะรู้มิติของตัวเองหรืออาจจะรู้อันนี้ของตัวเองแบบเรียกว่าเอกลักษณ์ของตัวเองนะผมเพื่อนของใครที่ไม่ได้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตรงนี้บายบาย